ณพรมแดนที่ถูกขีดขั้นด้วยเลือดและประวัติศาสตร์บนเทือกเขาพนมดงรักที่เต็มไปด้วยเรื่องราวยังมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกลืมเลือนซ่อนตัวอยู่ในม่านหมอกและพงไพรสถานที่ที่คนท้องถิ่นและทหารชายแดนต่างรู้ดีว่าไม่ควรย่างกรายเข้าไปในยามวิกาลที่นั่นคือปราสาทตาควายที่นี่ไม่มีความงดงามตระการตาเหมือนนครวัดไม่มีประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนเหมือนปราสาทพระวิหารมีเพียงกองหินที่เรียงซ้อนกันอย่างเงียบงันความเงียบที่ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงกระซิบจากอดีตและตำนานที่เล่าขานถึงอาถรรพ์ของวิญญาณนักรบขอมโบราณและเจ้าป่าเจ้าเขาที่คอยพิทักษ์สถานที่แห่งนี้ว่ากันว่าใครก็ตามที่เข้ามาหลบหลู่จะต้องมีอันเป็นไปยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสเงามืด Dark Decode TH วันนี้เราจะเดินทางสู่ใจกลางความลี้ลับเพื่อถอดรหัสปริศนาแห่งปราสาทตาควายและสืบสวนว่าเมื่อมนุษย์ยุคใหม่เหยียบย่ำเข้าไปในเขตศักดิ์สิทธิ์พวกเขาได้ปลุกอะไรให้ตื่นขึ้นมานอกเหนือจากเรื่องเล่าลี้ลับปราสาทแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยปริศนาทางโบราณคดีที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายจากตำแหน่งที่ตั้งของมันซึ่งอยู่บนเส้นทางที่เชื่อว่าเป็นราชมังคาหรือทางหลวงโบราณที่เชื่อมเมืองพระนครกับพิมายและรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นปรางเดี่ยวทำให้นักโบราณคดีส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าที่นี่น่าจะเป็นหนึ่งในธรรมศาลาหรือที่พักคนเดินทางที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7ทรงสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18เป็นสถานที่แห่งการพักพิงและความสงบแต่ปริศนาที่ใหญ่ที่สุดก็คือที่ปราสาทตาควายแห่งนี้ยังไม่มีการค้นพบศิลาจารึกใดๆที่จะมายืนยันวัตถุประสงค์ในการสร้างได้อย่างชัดเจนซึ่งแตกต่างจากปราสาทตาเมือนทมที่อยู่ไม่ไกลกันการไร้ซึ่งจารึกนี้เองได้เปิดช่องให้เกิดข้อถกเถียงทางวิชาการว่ามันอาจจะเป็นเพียงเทวาลัยประจำชุมชนขนาดเล็กหรืออาจมีหน้าที่อื่นที่เรายังไม่ค้นพบปราสาทตาควายจึงไม่ได้เป็นแค่โบราณสถานแต่มันคือหน้าประวัติศาสตร์ที่ว่างเปล่าที่รอคอยการถอดรหัสแต่ไม่ว่าหน้าที่ที่แท้จริงของมันในอดีตจะเป็นอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือมันคือศาสนสถานคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสงบไม่ใช่เพื่อสงครามและความศักดิ์สิทธิ์นี้เองคือที่มาของเรื่องเล่าอาถรรพ์ทหารพรานและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เคยลาดตระเวนในพื้นที่นี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความวังเวงและผิดปกติของป่าโดยรอบปราสาทพวกเขาเล่าถึงการได้ยินเสียงที่เหมือนคนกำลังสวดมนต์เป็นภาษาขอมโบราณดังแว่วมาจากตัวปราสาทในคืนเดือนมืดบางคนเคยเจอกับประสบการณ์ที่น่ากลัวกว่านั้นขณะที่กำลังพักแรมอยู่ไม่ไกลจากตัวปราสาทพวกเขากลับเห็นเงาตะคุ่มของกลุ่มคนในชุดนักรบโบราณถือหอกและดาบกำลังเดินตรวจตราไปรอบๆปราสาทอย่างเงียบเชียบก่อนจะเดินหายเข้าไปในกำแพงหินมีเรื่องเล่าจากนายพรานท้องถิ่นว่าเคยมีคนใจกล้าพยายามจะเข้าไปขุดสมบัติในเวลากลางคืนแต่สุดท้ายก็ต้องวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทันโดยอ้างว่าถูกนายทวารบานหรือยักษ์ผู้เฝ้าประตูที่มองไม่เห็นไล่ทำร้ายหลังจากนั้นเขาก็ล้มต่วยลงอย่างไม่ทราบสาเหตุเรื่องเล่าเหล่านี้ได้สร้างเขตแดนที่มองไม่เห็นขึ้นมาเป็นความยำเกรงที่ทำให้ไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้โดยไม่จำเป็นจนกระทั่งกองทัพยุคใหม่ได้ตัดสินใจเหยียบย่ำเข้าไปใช้งาน
ในยุคที่ความขัดแย้งชายแดนประทุขึ้น ความยำเกรงในสิ่งลี้ลับได้ถูกแทนที่ด้วยยุทธศาสตร์ทางการทหาร กองกำลังทหารของกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามายึดครองตัวปราสาทตาควายและพื้นที่โดยรอบ พวกเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อสักการะ แต่เข้ามาเพื่อดัดแปลงโบราณสถานอายุกว่า 800 ปี ให้กลายเป็นที่มั่นทางการทหารหรือบังเกอร์ มีการตั้งกระสอบทรายตามช่องกำแพง มีการขุดสนามเพาะรอบๆฐานปราสาท และมีการวางกำลังทหารพร้อมอาวุธสงครามไว้ในจุดที่เคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม การกระทำนี้ทำให้ทหารไทยที่ตรึงกำลังเผชิญหน้าอยู่ ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจอย่างที่สุด พวกเขาไม่สามารถใช้ปฏิบัติการทางการทหารเต็มรูปแบบเพื่อผลักดันผู้รุกรานออกไปได้ เพราะนั่นหมายถึงการต้องยิงใส่มรดกทางประวัติศาสตร์ที่คนทั้งสองชาติควรจะปกป้องร่วมกัน นี่คือกลยุทธ์ที่เลือดเย็นและเจ้าเล่ห์ที่สุด พวกเขารู้ดีว่าฝ่ายไทยให้ความเคารพและต้องการอนุรักษ์โบราณสถานแห่งนี้ การเข้าไปยึดครองและใช้เป็นบังเกอร์จึงเปรียบเสมือนการจับตัวประกันที่ทำจากหิน พวกเขากำลังเดิมพันว่าทหารไทยจะไม่กล้ายิงใส่สมบัติทางประวัติศาสตร์และกำลังใช้ความศิวิไลซ์ของเรามาเป็นกรดป้องกันความป่าเถื่อนของพวกเขาเอง และบางทีพวกเขาอาจจะกำลังเดิมพันกับอีกสิ่งหนึ่ง นั่นคืออาถรรพ์ของตัวปราสาทเอง มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจว่าการที่ทหารเขมรเข้าไปตั้งมั่นในปราสาทอาจไม่ใช่แค่เรื่องยุทธศาสตร์แต่ยังเป็นสงครามจิตวิทยา พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณบรรพบุรุษนักรบขอมจะคอยปกป้องคุ้มครองพวกเขาซึ่งเป็นทายาทและจะคอยสาปแช่งศัตรูที่มารุกรานเป็นการใช้ไสยศาสตร์มาเป็นเครื่องมือเสริมขวัญกำลังใจในสนามรบ ไม่ว่าพวกเขาจะเชื่อในอาถรรพ์หรือไม่ การกระทำของกองทัพกัมพูชาได้ก้าวข้างเส้นแบ่งของกฎหมายระหว่างประเทศไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ประชาคมโลกได้เรียนรู้จากความโหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าถูกทำลายไปอย่างย่อยยับ จึงได้มีการสร้างกฎหมายขึ้นมาเพื่อปกป้องสมบัติของมนุษยชาติเหล่านี้โดยเฉพาะ การกระทำของกัมพูชาได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศที่สำคัญ2 ฉบับ ฉบับแรกคืออนุสัญญาเจนีวาหรือกฎหมายสงครามซึ่งมีหลักการชัดเจนว่าห้ามใช้ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมหรือ cultural property เพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารและห้ามทำให้สถานที่ดังกล่าวกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีและฉบับที่2ที่เจาะจงยิ่งกว่าคืออนุสัญญากรุงเฮกปี 1954 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยการปกป้องโบราณสถานในภาวะสงครามโดยเฉพาะกฎหมายฉบับนี้กำหนดให้การจงใจใช้โบราณสถานเพื่อการทหารเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงดังนั้นการเปลี่ยนศาสนสถานให้กลายเป็นบังเกอร์การวางกำลังทหารพร้อมอาวุธไว้ท่ามกลางโบราณสถานในทางกฎหมายระหว่างประเทศมีคำจำกัดความเพียงคำเดียวนั่นคืออาชญากรรมสงครามมันคือการกระทำที่ป่าเถื่อนที่ไม่ต่างอะไรกับการที่กลุ่มตาลิบันระเบิดพระพุทธรูปแห่งบามิยันหรือการที่กลุ่มไอซิสทำลายเมืองโบราณพันเมราเพราะมันคือการจงใจทำลายมรดกของมนุษยชาติเพื่อประโยชน์ทางการทหารของตนเองและสำหรับอาชญากรรมสงครามความรับผิดชอบจะไม่ได้หยุดอยู่แค่พลทหารแต่มันจะสาวไปถึงผู้บังคับบัญชาและผู้นำที่ออกคำสั่งพวกเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับการถูกประณามจากยูเนสโกหรือแม้กระทั่งการถูกดำเนินคดีโดยศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยเช่นกันในตอนต้นเราได้เล่าถึงตำนานอาถรรพ์ของปราสาทตาควายที่วิญญาณจะลงโทษผู้ที่เข้ามาลบหลู่แต่บางทีคำสาปที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติคำสาปที่แท้จริงคือการที่การกระทำของพวกเขาในวันนี้ได้ถูกบันทึกไว้ด้วยภาพถ่ายดาวเทียมคลิปวิดีโอและหลักฐานทางกฎหมายมันคือจารึกยุคใหม่ที่จะตราหน้าพวกเขาในฐานะผู้ทำลายมรดกโลกไปตลอดกาลไม่ว่าวิญญาณนักรบของโบราณจะมีอยู่จริงหรือไม่แต่จิตวิญญาณแห่งอารยธรรมและความเคารพในประวัติศาสตร์ได้ถูกพวกเขาเหยียบย่ำลงด้วยตัวเองและไม่ว่าพวกเขาจะชนะหรือแพ้ในสมรภูมิที่ชายแดนพวกเขาก็ได้พ่ายแพ้แล้วในสมรภูมิแห่งความศิวิไลย์และนั่น
อาจเป็นบทลงโทษที่สาหัส และเป็นคำสาปที่แท้จริงที่จะติดตามพวกเขาไปตลอดกาล คุณคิดว่าประชาคมโลกควรมีมาตรการอย่างไรต่อการใช้โบราณสถานเป็นโล่มนุษย์ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์ และหากคุณชื่นชอบการดำดื่มสู่ปริศนาดำมืดเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้สวัสดีครับ